เรื่องลูกหน้ารอไว้ก่อนทำดีลูกเดียวลูกหน้ามีหรือไม่มีดีทั้งนั้นสวัสดีครับผมกฤษราศรีชูหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสักการะคุณครูเป็นสถานที่จัดทำศาสนพิธีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาและมีการปฏิบัติธรรมทุกวันสำหรับผู้ที่มีความสนใจมีความเป็นมาและมีความสำคัญอย่างไรก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยเป็นศูนย์เรียนรู้และสถานบริการด้านศาสนาธรรมอันรื่นรมย์เป็นกำลังเพื่อการบรรลุธรรมสืบสารงานพระพุทธศาสนาผ่านงานปณิธานและอุดมการณ์ของพุทธทาสภิกขุในการนำพาความถูกต้องและสันติสุขทั้งทางกายจิตใจและปัญญาให้กลับคืนสู่สังคมมนุษยชาติด้วยการเข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาตลอดช่วงชีวิต 87 ปีของพุทธทาสภิกขุผู้วางตนเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ของพระพุทธองค์ได้ศึกษาค้นคว้าปฏิบัติและเผยแผ่พระธรรมของพระพุทธองค์อย่างสุดกำลังจนได้มรดกธรรมอันทรงคุณค่าอาทิ เอกสารต้นฉบับบันทึกลายมือจดหมายภาพร่างรูปถ่ายฟิล์มสไลด์หนังสือและสื่อธรรมนานานับจำนวนกว่า 20,000 รายการมากกว่า 600,000 หน้าและ 50,000 ภาพครับสำหรับในส่วนของชั้นที่1นั้นประกอบไปด้วยห้องหนังสือและสื่อธรรมะรวมห้องฝังศพทางวิญญาณและก็ลานหินโถงซึ่งอยู่ทางบริเวณด้านหลังของผมนั่นเองครับครับในส่วนของชั้นที่2นั้นประกอบไปด้วยสวนปฏิจจสมุปบาทมีห้องนิทรรศการนิพพานชิมลองมีห้องปฏิบัติสัจธรรมและประชุมสัมมนาซึ่งเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปได้เข้ามาใช้พื้นที่ได้อย่างอิสระครับ
พิเศษจากสถานที่ก่อนเลยแล้วกันนะคะพิเศษตรงที่ตึกนี้เนี่ยสร้างอยู่ในน้ำเนาะแล้วก็ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งสถานที่แห่งนี้นะคะพิเศษอย่างที่สองก็คือว่าที่นี่เนี่ยที่เรียกว่าหอจดหมายเหตุมันคือที่ที่เก็บงานของท่านอาจารย์พุทธทาสนะคะก็เก็บงานทั้งหมดที่ท่านได้ทำไว้ตลอดชีวิตที่ทำงานแล้วก็ขนของทั้งหมดเนี่ยจากสวนโมกชายาเก็บไว้ที่สวนโมกกรุงเทพก็คือชื่อของที่นี่อีกชื่อหนึ่งของทั้งหมดเนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่ชั้น 3ซึ่งเราเรียกว่าเป็นห้องจดหมายเหตุในห้องนั้นเนี่ยจะมีทั้งเก็บเรื่องของจำกัดอุณหภูมิแล้วก็ดูแลเรื่องของความชื้นเพื่อที่จะคงรักษางานต่างๆเอาไว้แต่ว่าห้องนั้นเนี่ยเราไม่ได้อนุญาตให้คนนอกเข้านะคะแต่งานทั้งหมดเนี่ยเราก็จะแปลงเป็นดิจิทัลรวมถึงแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันต่างๆที่เราจะค้นคว้างานทั้งหมดได้บนออนไลน์ก็ในส่วนนี้เราสามารถดูได้จากทางเว็บไซต์อีกอย่างหนึ่งที่บุคคลทั่วไปจะเข้ามาเรียนรู้งานท่านอาจารย์ได้ก็คือเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆซึ่งโดยเฉพาะเรื่องในวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่จะมีกิจกรรมนะคะก็เข้าไปดูในตารางกิจกรรมต่างๆได้ก็จะมีตั้งแต่ดูหนังฟังเพลงดนตรีรวมถึงกิจกรรมงานบุญแล้วก็ภาวนานะคะตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเอางานของท่านอาจารย์เนี่ยมาทำดัดแปลงให้มันร่วมสมัยเพื่อที่จะเข้าถึงเด็กๆวัยรุ่นใหม่ด้วยห้องทั่วไปหรือว่าในจุดสำคัญเนาะเราเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินละกันจุดเช็คอินที่ใครมาถึงสวนโมกกรุงเทพเนี่ยเข้ามาด้านหน้านะคะจริงๆด้านหน้าประตูจริงๆอยู่ฝั่งในสวนเนาะฝั่งในสวนที่มีเสา5 ต้นตรงเนี้ยจะเรียกว่าประตูทางเข้าแต่ประตูที่เราเข้ามาโดยตลอดเนี่ยจริงๆคือด้านหลังโอเคแต่ว่าเรานับจากทางนั้นก็ได้เนาะก็จะเจอลานจอดรถพอเข้ามาถึงเนี่ยก็จะเห็นลายมือท่านอาจารย์ที่เป็นป้ายลายเซ็นนะคะป้ายลายเซ็นแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีกุฏิเล็กๆอันนั้นน่ะคือจุดกุฏิที่เราจำลองกุฏิของท่านอาจารย์สมัย10 ปีแรกที่อยู่สวนโมกซึ่งท่านอยู่อาศัยอยู่แค่นั้นเล็กเท่านั้นจริงๆแต่สร้างงานได้เยอะมากนะคะจุดนั้นก็อยากจะให้ทุกคนได้เข้าไปเช็คอินเนาะแล้วก็เรียนรู้เดินเข้ามาถึงก็จะเห็นห้องหนังสือคล้ายๆห้องหนังสือแต่ว่าเราเรียกว่าสโมสรธรรมทานนะคะตรงนั้นเนี่ยชื่อย่อของมันคือ CDS ซึ่งมันคือคล้ายๆ Co-working Space ในปัจจุบันมุมนั้นเราก็จะชวนน้องๆหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมานั่งทำกันบ้านมานั่งทำงานมาทำอะไรได้หมดนะคะก็คือมีทั้ง Wi-Fi มีทั้งอะไรให้แล้วก็หนังสือต่างๆเนี่ยสามารถอ่านได้หมดหรือว่าอยากจะเอากลับไปก็สามารถที่จะสแกนเป็น QR code ก็ได้ดาวน์โหลดหนังสือทั้งหมดได้ทางออนไลน์นะคะหรือว่าอยากจะซื้อเป็นเล่มสมทบการผลิตเป็นเล่มเนี่ยในห้องนั้นก็มีชั้น2ใช่ไหมชั้น2พอเราขึ้นไปชั้น2เนี่ยก็จะมีบริเวณห้องที่เราเรียกว่าห้องนิพพานชิมลองนะคะก็จะเป็นห้องที่นั่งสมาธิได้เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็นแปลงเป็นห้องฉายหนังเดินไปอีกก็จะเป็นโถงโอวาทของโมกตรงนั้นเราใช้ธรรมชาติของวันเย็นนะคะเลยไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมตรงนั้นก็จะมีเอาไว้เวลามีพระอาจารย์มาแนะนำสมาธิภาวนาตอนถ้าย้อนไป 4-5 ปีก่อนเนี่ยคนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในประมาณ 40-50 นะคะแล้วก็แต่ว่าตอนที่เขาเขียนไว้ตอนแรกเนี่ยหรือว่าตั้ง target group ไว้ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นคนแก่ๆมาแต่หลังจาก1-2 ปีนี้อายุกลับเป็นเด็กมากขึ้นเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นมากขึ้นเป็นกลุ่มคนวัยทำงานมากขึ้นแล้วก็คนสูงอายุเนี่ยก็ลดลงหรือว่ากลายเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่โตขึ้นหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่ากลายเป็นเทรนด์ว่าเด็กที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยกับคนที่เริ่มทำงานเนี่ยเหมือนเขากำลังแสวงหาความสมดุลบางอย่างในชีวิตโดยที่เขาอาจจะรู้สึกว่ามันวุ่นวายสับสนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาอาจจะมาหาเรื่องของความร่มรื่นร่มเย็นที่พักใจหรือว่าทำจิตใจให้มันแข็งแรงแถวนี้ค่ะก็ถ้าบอกไปเนี่ยมันก็จะไม่รู้ค่ะมันต้องลองมานะคะลองมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปที่เสียงดังๆหรือว่าที่มันเป็นมีของเยอะๆมีอะไรวุ่นวายแล้วเราคิดว่าเราจะหาความสุขในนั้นเจอเนี่ย
มันอาจจะมาเจอตรงที่ที่มันว่างๆโล่งๆลมพัดเย็นๆนั่งเฉยๆสักแป๊บหนึ่งก็ได้ หรือว่าจริงๆชวนเพื่อนมาทำกิจกรรมก็ได้ค่ะถ้าเรากลัวพระเราเริ่มจากกิจกรรมที่ไม่ต้องมีพระก่อนก็ได้นะคะเป็นแบบดูหนังฟังเพลงมีวัยรุ่นมาชวนพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้มาจากใจเราเนี่ยแหละค่ะว่าวันหนึ่งเราอาจจะพุ่งใจเรื่องสอบเราอาจจะเริ่มจากเอาหนังสือมาอ่านที่นี่ชวนเพื่อนมาคุยอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็อาจจะเจอบางอย่างที่รู้สึกว่าที่โล่งๆมันก็ดีเหมือนกันนะ